ปิงคิยานีพราหมณ์อุบาสกผู้เผยแพร่ธรรมในวัดชีพระไตรปิฎกเล่มที่22พระสุตตันตปิฎกเล่มที่14อังคุตรนิกายปัญจกจักกนิบาตปิงคิยานีพราหมณ์นี้เป็นพระอริยสาวกระดับพระอนาคามีทุกวันอุบาสกนี้จะลุกขึ้นแต่เช้าตู่ถือของหอมและดอกไม้เป็นต้นเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่กูตาคารศาลาป่ามหาวันใกล้กรุงเวสาลีถวายบังคมแล้วบูชาด้วยดอกไม้เป็นต้นแล้วเดินทางเข้าเมืองวันหนึ่งกาลณปาลีพราหมณ์ได้เห็นปิงคิยานีพราหมณ์เดินมาจึงถามว่าท่านมาจากไหนแต่ยังวันปิงคิยานีพราหมณ์ตอบว่าข้าพเจ้ามาจากสำนักพระสมณโคดมถามว่าท่านปิงคิยานีเป็นบัณฑิตสามารถจะเข้าใจพระปรีชาของพระสมณโคดมได้ตอบว่าท่านผู้เจริญข้าพเจ้าเป็นใครกันจึงจะสามารถรู้พระปรีชาของพระองค์ได้คนที่จะรู้พระปรีชาของพระองค์ได้ผู้นั้นก็ต้องเป็นเช่นเดียวกับพระองค์แน่นอนกาลณปาลีถามว่าทำไมท่านสรรเสริญพระสมณโคดมยิ่งนักตอบว่าใครๆก็สรรเสริญกันว่าพระองค์ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายถามว่าท่านเห็นประโยชน์อะไรจึงเลื่อมใสพระสมณโคดมยิ่งนักปิงคิยานียกอุปมาหลายอย่างขึ้นตอบเพื่อให้กาลณปาลีเข้าใจได้ไม่ยากดังนี้ท่านผู้เจริญเปรียบเหมือนคนผู้อิ่มในรสอันเลิศแล้วย่อมไม่ปรารถนารสอาหารที่เลวอย่างอื่นฉันใดเมื่อบุคคลฟังธรรมของท่านพระสมณโคดมพระองค์นั้นโดยลักษณะใดๆคือโดยสุตตะเคยยะไวยากรณ์หรือโดยอภูตธรรมแล้วย่อมไม่ปรารถนาที่จะฟังวาทะของสมณะเหล่าอื่นโดยลักษณะนั้นฉันนั้นหนึ่งเปรียบเหมือนคนผู้ถูกความหิวและความอ่อนเพลียครอบงำได้ลวงผึ้งเขาลิ้มรสน้ำผึ้งโดยลักษณะใดๆก็ย่อมได้รสดีอันไม่เจือปนรสไม่ดีฉันใดบุคคลฟังธรรมของท่านพระสมณโคดมพระองค์นั้นย่อมได้ความดีใจความเลื่อมใสแห่งใจโดยลักษณะนั้นฉันนั้นสองเปรียบเหมือนบุคคลผู้ได้ไม้จันเหลืองหรือจันแดงพึงสูดกลิ่นจากที่ใดๆเช่นจากรากจากต้นหรือจากยอดก็ย่อมได้กลิ่นหอมดีกลิ่นแท้ฉันใดบุคคลฟังธรรมของท่านพระสมณโคดมพระองค์นั้นก็ย่อมได้ความปราโมทย์ความโสมนัสโดยลักษณะนั้นฉันนั้นสามเปรียบเหมือนคนผู้เจ็บป่วยมีทุกข์เป็นไข้หนักนายแพทย์ผู้ฉลาดพึงบำบัดอาพาธของเขาโดยเร็วฉันใดบุคคลฟังธรรมของท่านพระสมณโคดมพระองค์นั้นความโศกความล่ำไรความทุกข์ความโสมนัสและความคับแค้นใจของเขาย่อมหมดไปโดยลักษณะนั้นฉันนั้นสี่เปรียบเหมือนสระน้ำมีน้ำใสน่าเพลินใจน้ำเย็นน้ำขาว
มีท่าน้ำราบเรียบหน้าลื่นลมคนผู้ร้อนเพราะแดดถูกแดดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวกระหายเดินทางมาถึงเขาก็ลงไปในสระน้ำนั้นอาบดื่มแล้วระงับความกระวนกระวายความเหน็ดเหนื่อยและความเล่าร้อนทั้งปวงฉันใดบุคคลฟังธรรมของท่านพระสมณโคดมพระองค์นั้นความกระวนกระวายความเหน็ดเหนื่อยก็ย่อมระงับไปโดยลักษณะนั้นฉันนั้นเมื่อปิงคิยานีพราหมณ์กล่าวอย่างนี้แล้วกาลณปาลีพราหมณ์ลุกจากที่นั่งห่มผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งคุกเข่าข้างขวาลงบนแผ่นดินปนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่เปล่งอุทาน3 ครั้งว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วกล่าวชมเชยคำของปิงคิยานีพราหมณ์ว่าท่านปิงคิยานีภาสิทธิ์ของท่านแจ่มแจ้งนักท่านปิงคิยานีประกาศธรรมโดยอเนกปริยายเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยว่าคนมีตาดีจะเห็นรูปฉะนั้นข้าพเจ้านี้ขอถึงท่านพระโคดมพระองค์นั้นกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสารณะขอท่านปิงคิยานีจงจำข้าพเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสารณะตลอดชีวิตจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปครั้งหนึ่งพวกเจ้าฤาษีวีประมาณ500 องค์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่กูตาคารศาลาป่ามหาวันวันนั้นพวกเจ้าฤาษีวีแต่งกายด้วยผ้าหลากสีคือเขียวเหลืองแดงขาวแต่พระพุทธเจ้าทรงรุ่งเรืองกว่าเจ้าฤาษีวีเหล่านั้นทั้งผิวพรรณและยศปิงคิยานิพราหมณ์นั่งอยู่ไม่ไกลที่ประทับลุกจากที่นั่งห่มผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมมือไปทางที่ประทับกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนื้อความแจ่มแจ้งกับข้าพระองค์พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนปิงคิยานีเนื้อความแจ่มแจ้งแก่ท่านเถิดปิงคิยานีพราหมณ์ทูลชมเชยด้วยคาถาว่าเชิญท่านดูพระอังคีรสผู้มีรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกายผู้ทรงรุ่งโรจน์อยู่เหมือนดอกบัวชื่อโกกนุษมีกลิ่นหอมไม่ปราศจากกลิ่นบานอยู่ณเวลาเช้าและเหมือนพระอาทิตย์เปล่งรัศมีอยู่บนท้องฟ้าฉะนั้นเจ้าฤาษีวีเหล่านั้นฟังแล้วต้องการให้ปิงคิยานีพราหมณ์ห่มผ้า500 ผืนปิงคิยานีพราหมณ์ได้ทูลถวายให้พระพุทธเจ้าทรงครองผ้า500 ผืนเหล่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสแก่เจ้าฤาษีวีเหล่านั้นว่าดูก่อนเจ้าฤาษีวีความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะ5หาได้ยากในโลกรัตนะ5เป็นไฉนคือ 1. พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. บุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว 3. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว
ที่ผู้อื่นนำมาแสดงแล้ว 4. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วที่ผู้อื่นแสดงแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม 5. บุคคลผู้กตัญญูกตเวทีธรรมดาบัณฑิตย่อมไม่กล่าววาจาเป็นสองเหล่าสัตบุรุษย่อมมีคำปฏิญญาเป็นสัจจะอย่างเดียว